สวัสดีครับทุกคนนี่คือ Go and Go ครับและการสรุปคอนเสิร์ตอำลาครั้งสุดท้ายกับค็อกเทล 77 จังหวัดโอเคครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ค่อนข้างพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเรานะครับจะมาสรุปนะครับงานของวงดนตรีวงหนึ่งครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นวงหนึ่งที่แบบผมชอบมากๆครับแล้วก็ติดตามเขามาตั้งแต่สมัยอัลบั้มใต้ดินครับจนตอนนี้วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวงดนตรีแถวหน้าของประเทศไทยนะครับและแน่นอนนะครับว่านี่เป็นไม่กี่วงในประเทศเรานะครับที่โหจะเป็นตำนานครับเพราะว่าเขามีการประกาศนะครับการยุติบทบาทของวงครับล่วงหน้าถึง2 ปีด้วยกันและนั่นก็คือวงค็อกเทลฮะแน่นอนนะครับอย่างที่คนรู้กันนะครับเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยครับค็อกเทลก็มีการประกาศไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับในเรื่องของเฟสสุดท้ายนะครับเช่นในปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นการรับงานครั้งสุดท้ายของวงค็อกเทลครับส่วนปี 2025 นี่แหละครับสำคัญเลยครับเพราะว่าจะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตอำลาแฟนเพลงนั่นเองนะฮะเริ่มที่นี่เลยครับค็อกเทล Ever Live นะครับคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบของวงค็อกเทลครับซึ่งเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายนะครับและบัตรทั้ง2รอบโซลด์เอาท์ไปแล้วแน่นอนครับเขาจัดราชมังเนี่ยนะต้องบอกว่านี่มันสุดยอดมากๆจริงๆนะครับและหลายๆคนเนี่ยก็เสียดายครับว่าโอ้โหแบบพลาดงานนี้ไปนะแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าค็อกเทลนะครับจะตามไปเจอทุกคนนะครับในทุกๆจังหวัดที่ทุกคนอยู่เลยนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่ารอบนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด77จังหวัดนะครับและนี่ก็คือคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าค็อกเทล 77 Ever Tour นั่นเองนะครับคอนเสิร์ตนี้นะครับจะแบ่งออกทั้งหมดเป็นนะครับ5สเกลด้วยกันหลายคนจะสงสัยครับโอ้โห5สเกลแล้วจังหวัดไหนอ่ะเป็นสเกลไหนแต่ละสเกลมันต่างกันยังไงราคาบัตรเท่าไหร่มีความพิเศษแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ครับ Go and Go จะมาสรุปให้ทุกคนฟังครับและแน่นอนว่า Go and Go สรุปทั้งทีครับเราจะไม่ได้สรุปแค่เรื่องคอนเสิร์ตอย่างเดียวแต่เราจะสรุปให้ฟังด้วยว่าในแต่ละจังหวัดที่คุณไปครับมันมีสถานที่ไหนน่าสนใจน่าไปเที่ยวบ้างเพราะว่าเราสามารถไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็พ่วงไปเที่ยวได้เลยนะฮะบางคนเนี่ยอาจจะอยู่จังหวัดใกล้เคียงครับบางคนเนี่ยอยากจะตามไปดูทุกจังหวัดบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของจังหวัดนั้นอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังเลยนะครับว่าแต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมาติดตามรายละเอียดพร้อมกันเลยครับและแน่นอนนะครับว่ารายละเอียดไม่ได้มีแค่เพียงเท่านั้นนะฮะมันจะมีดีเทลอีกนะครับเช่นมันจะมีแบบว่าพาสปอร์ตนะครับสำหรับใครที่ไปดูที่ราชมังครับเราสามารถซื้อพาสปอร์ตครับเพื่อเก็บสะสมตราปั๊มแต่ละจังหวัดที่คุณตามไปดูได้ด้วยและสำหรับรายละเอียดของพาสปอร์ตนะครับภายในงานคอนเสิร์ตที่ราชมังเนี่ยครับจะมีการจำหน่ายเป็นเซตครับโดยในเซตนะครับจะมีพาสปอร์ตและก็สติ๊กเกอร์ของ77จังหวัดนะครับซึ่งทางวงเนี่ยเป็นคนออกแบบเองทั้งหมดเลยนะครับและเราสามารถนำพาสปอร์ตเล่มนี้นะครับไปสแตมป์ที่หน้างานได้ทุก77จังหวัดที่กำลังจะไปเล่นด้วยฮะซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะมีตราปั๊มนะครับที่เป็นออกแบบอาร์ตเวิร์กแบบเดียวกับสติ๊กเกอร์นะครับให้ปั๊มแต่ละจังหวัดด้วยนะครับใครไปดูจังหวัดไหนครับก็พกพาสปอร์ตเล่มนี้ไปสแตมป์กันต่อได้เลยนะครับหรือบางคนจะเอาไว้ครบ77จังหวัดเลยก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับกับสเกลแรกมาดูที่สเกลแรกนะครับสเกลแรกคือสเกล P นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้อาจจะเป็นสเกลที่เล็กที่สุดนะฮะจะไปจัดตามร้านอาหารนะครับหรือว่าผับบาร์ต่างๆโดยจะจัดใน16จังหวัดนี้ครับคือสระแก้วเชียงรายชุมพรกระบี่กำแพงเพชรสิงห์บุรีสุรินทร์นครนายกพังงาน่านปราจีนบุรีศรีสะเกษราชบุรีกาญจนบุรีนครศรีธรรมราชและสกลนครนะครับส่วนเรื่องราคานะครับช่องทางจัดจำหน่ายนะครับและสถานที่ของสเกลนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามจากทางผู้จัดอีกครั้งหนึ่งครับและนี่ก็คือสเกลแรกของเราครับสเกล P นั่นเองนะครับต้องบอกว่าสเกลนี้อาจจะไม่ได้จุคนได้เยอะมากนะครับแต่มันมีข้อดีอะไรรู้ไหมครับคือเราจะได้ใกล้ชิดกับสมาชิกวงค็อกเทลแบบมากๆที่สุดเลยนะฮะต้องบอกว่ามีหลายจังหวัดในนี้ครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นปราจีนบุรีราชบุรีกาญจนบุรีนครนายกครับขับรถแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับแถมยังมีที่เที่ยวสวยๆเยอะมากอย่างพวกน้ำตกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวนครนายกครับก็มีแบบเขื่อนขุนด่านใช่ไหมปราจีนบุรีมีโซนจันทคามนะครับมีน้ำตกสวยๆเยอะมากนะฮะราชบุรีมีสวนผึ้งครับเราสามารถไปเที่ยวได้ด้วยนะกาญจนบุรีนะครับก็โอ้โหนอนริมน้ำนะครับนอนบนแพแบบสวยงามอีกเช่นกันครับส่วนจังหวัดอื่นๆครับอย่างพังงากับกระบี่ครับต้องบอกเลยว่าที่นี่ทะเลสวยครับชายหาดสวยมากพังงาเนี่ยไปนอนตามเกาะก็ได้หรือว่าจะไปนอนแถวเขาหลักครับสวยงามเช่นกันหรือจะเป็นนะครับโอ้โหแบบกระบี่นี่ต้องบอกว่าทะเลนี่สุดยอดครับจะไปนอนอ่าวนางก็ได้ครับถ้าอยากอินดี้หน่อยนะอย่างภาคเหนือครับก็จะมีอย่างจังหวัดน่านนะครับกับเชียงราย2ที่นี้เนี่ยโฮมสเตย์เยอะนะครับที่เที่ยวเยอะเมืองสงบนะครับผมก็อยากให้ไปนอนสักครั้งนะครับไม่ว่าอย่างเชียงรายนะครับจะมีตั้งแต่โซนผาฮีนะครับผาหมีครับหรือว่าอย่างดอยแม่มอนก็มีครับก็ลองไปเที่ยวกันดูและนี่คือสเกลแรกต่อไปขอเชิญพบกับสเกลที่2ครับ
สเกลต่อมาครับนี่คือสเกล S นะครับสเกลนี้อาจจะยังไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าจะรองรับคนดูได้เพิ่มมากกว่าสเกลที่แล้วครับสำหรับสเกลนี้นะครับบัตรจะอยู่ที่ราคา599 บาทและจะจัดในสถานที่อย่างพวกรีสอร์ทนะครับหรือว่าสถานที่ที่พอมีพื้นที่ครับแต่อาจจะไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะอย่างเช่นร้านอาหารที่มีพื้นที่มากกว่าแค่นั่งทานอาหารนะครับอาจจะนึกถึงร้านอาหารที่มีสถานที่จัดงานแต่งอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะซึ่งในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะมีธีมแล้วก็รูปแบบที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละจังหวัดเลยโดยในสเกลนี้ครับจะจัดใน13จังหวัดนี้ครับนั่นก็คือนราธิวาสตราดสตูลแพร่หนองบัวลำพูยะโสธรพัทลุงชัยนาทอ่างทองลำพูนตากแม่ฮ่องสอนและนครพนมครับและนี่คือสเกลที่2ของเรานะครับกับสเกล S นั่นเองนะครับก็อันนี้มีทั้งหมด13จังหวัดด้วยกันนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการไปดูคอนเสิร์ตไปด้วยและคุณสามารถแวะเที่ยวต่อได้อีกนะครับมาดูกันดีกว่าครับอย่างหนองบัวลำพูเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีที่เที่ยวอะไรนะครับแต่ว่าผมไปมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีอย่างเช่นนะครับถ้ำผาเจาะนะครับเดินขึ้นไปด้านบนเนี่ยมีพระพุทธรูปด้วยครับอันนี้เป็นหนึ่งในอันซีนของประเทศไทยเลยนะครับหรืออย่างจังหวัดอื่นๆนะครับเราก็สามารถไปเที่ยวได้ครับเช่นจังหวัดตราดเนี่ยนะครับสามารถข้ามไปเที่ยวแบบเกาะช้างเกาะกูดก็ได้ซึ่งเป็นเกาะที่ผมชอบมากที่สุดนะแล้วก็ยังมีสตูลครับอันซีนเยอะมากนะครับมีทั้งถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในไทยครับปราสาทหินกลางทะเลหรือดูคอนเสิร์ตเสร็จอีกวันนึงไปเกาะหลีเป๊ะต่อก็ยังได้ครับพัทลุงครับเราสามารถไปตรงทะเลน้อยก็ได้นะครับบรรยากาศดีมากพระอาทิตย์ตกกุ้งแม่น้ำอร่อยนะฮะแต่ถ้าใครไปแม่ฮ่องสอนนะครับผมบอกเลยครับที่เที่ยวแบบว่าสวยๆเยอะมากตั้งแต่ไปปายใช่ไหมไปปางอุ๋งนะฮะหรือว่าจะไปด้านบนกับบ้านรักไทยครับก็สวยงามครับและผ่านไปแล้วครับ29จังหวัดครับสเกลที่2ก็ไปเรียบร้อยแล้วเราไปดูสเกลที่3กันและนี่คือสเกล M นะครับสเกลนี้เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกครับสามารถจุคนได้มากขึ้นครับบัตรราคาเท่ากันครับ599 บาทเช่นเดิมนะสถานที่จัดงานทั้งหมดนะครับจะเป็นแบบ outdoor ครับเป็นสถานที่ที่เปิดโล่งมีพื้นที่กว้างอย่างเช่นลานกลางแจ้งนะครับลานหน้าห้างสรรพสินค้าหรืออาจจะเป็นลานหน้าตลาดอะไรประมาณนั้นนะโดยในสเกลนี้ครับจะจัดทั้งหมด34จังหวัดด้วยกันโดยหลายๆจังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราสามารถจัดในสเกลนี้ได้ครับมีตั้งแต่สมุทรปราการลพบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีระยองฉะเชิงเทรายะลาอยุธยาอุทัยธานีลำปางเลยอุตรดิตถ์ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ตรังมุกดาหารชลบุรีสุโขทัยสระบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครชัยภูมิมหาสารคามประจวบคีรีขันธ์พิษณุโลกอำนาจเจริญภูเก็ตหนองคายปทุมธานีเพชรบูรณ์เพชรบุรีระนองปัตตานีและพะเยาและนี่ครับก็คือสเกลที่3ครับสเกล M นั่นเองนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกจังหวัดที่ค็อกเทลไปเล่นนะฮะเราสามารถที่จะตามไปดูก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านที่เราอยู่มากนักอย่างผมนะครับอยู่กรุงเทพใช่ไหมผมก็สามารถไปเที่ยวสระบุรีก็ได้นะครับมันใกล้ๆกันใช่ป่ะไปเที่ยวน้ำตกนะครับไปวัดต่อด้วยที่พักสวยๆนะครับหรือถ้าใครนะครับแบบว่าไปจังหวัดนี้แล้ววันมันจัดใกล้กันเช่นจะไปดูคอนเสิร์ตที่อยุธยาต่อก็ได้ครับบอกทุกคนก่อนนะครับอยุธยาเนี่ยครับไม่ได้มีแค่เมืองเก่านะครับเขามีแบบว่าคาเฟ่สวยๆที่พักสวยๆเนี่ยให้เราไปเที่ยวได้เช่นกันนะฮะและยังมีอีกนะฮะอีกหลายจังหวัดเลยอย่างเช่นรุชลบุรีนะครับเราสามารถไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวบางแสนหรือว่าเอาเงียบหน่อยครับก็บางเสร่ก็ได้ครับและขับรถเลยไปอีกครับมีโซนระยองครับระยองเนี่ยก็มีหาดแสงจันทร์นะครับซึ่งตรงเนี้ยสวยสงบมากครับหรือใครอยากไปเกาะก็ข้ามไปที่เกาะเสม็ดก็ได้นะฮะและไปเที่ยวกันต่ออีกหลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้ๆอย่างภูเก็ตอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับที่เที่ยวภูเก็ตเพียบอยู่แล้วนะครับรวมถึงจังหวัดอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยและทั้งหมดนี้คือสเกลที่3ครับไปต่อกันเลยครับนี่คือสเกลที่4มาต่อกันที่สเกลที่4นะครับสเกลนี้ใหญ่ขึ้นมาในระดับที่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่สำหรับจัดงานคอนเสิร์ตแล้วครับอย่างเช่นพวกฮอลล์ต่างๆที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าโรงแรมนะครับแต่ในสเกลนี้ครับบัตรจะมี2ราคาด้วยกันคือมี599 บาทนะครับที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดบึงกาฬครับและ999 บาทครับจะจัดใน7จังหวัดนี้ครับนั่นก็คือจันทบุรีอุดรธานีอุบลราชธานีนครสวรรค์สุราษฎร์ธานีนครราชสีมาและขอนแก่นจบไปแล้วครับสเกลที่4ครับนี่คือสเกล L นั่นเองครับต้องบอกว่านี่เป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นมาอีกครับและแน่นอนครับนี่จะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่จะมีห้างสรรพสินค้านะครับมีโรงแรมใหญ่ๆตั้งอยู่นะเราเลยสามารถจัดสเกลที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหัวเมืองของภูมิภาคนั้นๆนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งอีสานครับก็จะมีขอนแก่นใช่ไหมเราสามารถบินไปได้เลยนะฮะขอนแก่นนี่ต้องบอกว่าที่เที่ยวเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับมีหลากหลายเลยหรือจะไปจังหวัดใกล้ๆนะครับอุดรธานีนั่นเองครับซึ่งอุดรเนี่ยครับจริงๆต้องบอกว่าที่เที่ยวเยอะอาหารอร่อยมากใช่ไหมแต่ถ้าไปทั้งทีครับผมแนะนำครับให้ขับเลยขึ้นไปเที่ยวบึงกาฬด้วยบึงกาฬนี่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่ผมชอบมากนะครับถึงจะไม่ใหญ่ครับแต่ว่าที่เที่ยวแบบสวยมากไม่ว่าจะเป็นหิน3วานะครับวัดภูทอกหินโลมาน้ำตกกินรีครับอันนี้แนะนำอยากให้ลองไปจริงๆนะครับหรือถ้าภาคใต้ครับก็จะมีจังหวัดอย่างสุราษฎร์ธานีนะครับต้องบอกเลยว่าที่นี่ก็บินไปได้เหมือนกันนะครับสะดวกมากๆครับแล้วก็จากสุราษฎร์เนี่ยเราสามารถไปเที่ยวเกาะสมุยได้ด้วยนะครับหรืออย่างไม่ไกลจากกรุงเทพมากครับก็มีจังหวัดนครราชสีมาครับก็จะมีโซนเขาใหญ่ครับซึ่งเราเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะฮะและสเกลต่อไปครับเป็นสเกลสุดท้ายแล้วนะครับเป็นสเกลที่ใหญ่ที่สุดครับไป
ไปดูรายละเอียดกันและสเกลสุดท้ายนะครับเป็นสเกลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดครับรองรับคนดูได้มากที่สุดเพราะว่าเราจะจัดในสถานที่ที่สามารถจัดงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับหรือว่าจัดเป็นแบบเฟสติวัลได้เลยนะฮะโดยจะจัดตามหัวเมืองนะครับของ4ภูมิภาคครับซึ่งบัตรจะแบ่งออกเป็น2ราคาด้วยกันราคาแรกครับ599 บาทครับในราคานี้จะมีทั้งหมด3จังหวัดด้วยกันนะครับนั่นคือที่สงขลาที่ภาคใต้ครับเชียงใหม่ที่ภาคเหนือและบุรีรัมย์นะครับที่ภาคอีสานครับและอีกราคาหนึ่งนะครับจะเป็นบัตรราคา 2,000 บาทครับอันนี้จะจัดที่ Thunderdome นะครับที่เมืองทองธานีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมืองทองธานีเนี่ยก็ถือว่าอยู่นนทบุรีใช่ไหมครับก็เป็นตัวแทนของภาคกลางนั่นเองครับและผมบอกเลยนะครับว่า Thunderdome เนี่ยอาจจะพิเศษกว่าที่อื่นๆก็ได้นะครับก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งและนี่คือสเกลสุดท้ายครับกับสเกล XL นั่นเองนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นท็อป 4 นะครับที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในการจัดนะฮะทุกจังหวัดที่พูดถึงในนี้ครับไปง่ายหมดทุกที่แน่นอนนะครับอย่างถ้าสงขลานะครับเราก็บินไปลงที่หาดใหญ่ได้ใช่ไหมจะเที่ยวในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับหรือว่าในตัวเมืองสงขลาเองก็ได้เช่นกันครับอย่าลืมไปกินไก่ทอดด้วยนะครับอร่อยนะและถ้าไปตัวเมืองสงขลาเนี่ยแนะนำครับให้ลองไปที่นึงครับผมชอบมากคือเกาะยอครับตรงนั้นบรรยากาศดีมากนะครับอย่างเชียงใหม่นี่ครับอันนี้บอกเลยว่าไปกี่รอบก็ไม่เบื่อครับมีอะไรใหม่ๆให้เราเที่ยวได้ทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนอย่างเชียงดาวนะครับดอยอินทนนท์หรือไปเที่ยวชิลๆในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ได้นะครับอาหารก็แน่นอนฮะอร่อยอยู่แล้วครับหรืออย่างบุรีรัมย์ครับแน่นอนนะครับใครที่ชอบเรื่องกีฬาก็ไปเที่ยวได้และก็ยังมีแลนด์มาร์คอย่างปราสาทพนมรุ้งอีกนะฮะและอีกอันนึงครับอันสุดท้ายครับวันนี้สำหรับชาวกรุงเทพนะครับโซนภาคกลางทั้งหมดครับเราสามารถไปเที่ยวได้เลยครับ Thunderdome ครับอยู่นนทบุรีครับก็แถวเมืองทองครับบอกเลยว่าเดินทางง่ายครับและทั้งหมดครับก็คือไซส์ XL ของเรานั่นเองนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็คือค็อกเทล77 Ever Tour นะครับการเดินทางครั้งสุดท้ายของวงค็อกเทลแล้วนะครับโดยจะออกเดินทางไปเจอทุกคนนะครับแบบครบ77 จังหวัดเลยนะครับของประเทศไทยตลอดปี 2568 นี้นะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตค็อกเทล77 Ever Tour เนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับและจะจบลงครับภายในเดือนธันวาคมปีนี้แล้วนะฮะโดยคอนเสิร์ตแรกครับจะเริ่มวันที่ 26 เมษายนนี้ครับเปิดด้วยสเกลใหญ่ก่อนเลยนะครับจัดที่ The Pirate Park หาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลานั่นเองฮะซึ่งทุกอย่างของวงค็อกเทลนะครับอย่างที่บอกไปนะว่าจะจบลงในปี 2568 นี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ทุกคนนะครับพลาดจริงๆนะฮะและย้ำอีกครั้งนึงนะครับคอนเสิร์ตนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด5 สเกลด้วยกันนะครับตั้งแต่สเกลเล็กสุดนะครับที่จะจัดที่ร้านอาหารนะครับและผับบาร์ต่างๆไปจนถึงระดับคอนเสิร์ตใหญ่นะครับรวมถึงที่ Thunderdome ด้วยนะครับผมส่วนบัตรนะครับจะมีราคาตั้งแต่599 999และ Thunderdome ครับราคา 2,000 บาทนะครับผมจะวางจำหน่ายบัตรนะครับพร้อมกันนะครับในวันเสาร์ที่15 มีนาคม 2568 นี้เวลานะครับทุกคน 10 โมงตรงนะครับ 10 โมงตรงครับย้ำอีกครั้งนึงนะครับเตรียมตัวกดบัตรพร้อมกันนะครับได้ที่ทางเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันของ Event Pop นั่นเองครับส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับนั่นคือ Line Official ของวงค็อกเทลนะครับนี่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับโดยใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของวงค็อกเทลนะครับที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้ก็ได้นะฮะและสุดท้ายนี้ครับผมอยากให้ทุกคนนะครับร่วมกันนะครับไปบันทึกความทรงจำครั้งสุดท้ายกับวงค็อกเทลกันนะฮะก็หลายๆคนผมเชื่อว่าเราก็จะมีโมเมนต์หลายๆช่วงของชีวิตครับที่ผูกพันกับเพลงของวงค็อกเทลนะฮะและนี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราไปอำลาวงค็อกเทลด้วยกันนะครับและอย่าลืมนะครับใครสะดวกจังหวัดไหนนะครับนอกจากไปดูคอนเสิร์ตแล้วเราสามารถไปเที่ยวได้ด้วยนะครับและอย่างที่แนะนำทุกคนไปนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมีอันซีนเยอะมากใครที่อยู่จังหวัดไหนนะครับตอนนี้นะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับแนะนำที่เที่ยวจังหวัดตัวเองเพิ่มได้ด้วยนะครับและแน่นอนนะครับว่าเราจะต้องเจอกันในคอนเสิร์ตค็อกเทลสักจังหวัดหนึ่งแน่นอนอย่าลืมครับไปอำลาวงค็อกเทลพร้อมกันกับค็อกเทล77 Ever Tour ครั้งสุดท้ายครับ